เมื่อพูดถึงเกมริทึมแล้วหลายคนอาจจะนึกถึงกีตาร์ฮีโร่ไม่ๆและแท็บสเตอร์ต่างๆอ้อรวมถึงไทโก้ด้วยยังไม่หมดและแน่นอนหนึ่งในเกมริทึมเหล่านั้นที่ทุกคนจะพูดถึงก็ต้องมีมิวเดสด้วยเกมเพลย์สุดน่ารักและดนตรีสุดมันที่มีมาให้เล่นเป็นร้อยๆเพลงแน่นอนเกมริทึมทุกเพลงจะต้องมีระดับความยากให้ผู้เล่นเลือกโหมดง่ายสำหรับผู้เล่นแคชชวลที่เข้ามาฟังเพลงชิวๆหรือโหมดยากสำหรับผู้เล่นฮาร์ดคอร์ที่ต้องการความท้าทายในตัวเกมมิวแดสก็จะแบ่งระดับความยากเป็น3ระดับระดับง่ายระดับยากและระดับยากยิบหายและแต่ละระดับจะถูกแบ่งความยากง่ายอีกด้วยจำนวนดาวหรือเลขที่อยู่บนดาวนั่นแหละแต่ถึงกระนั้นก็จะมีบางเพลงที่ดาวถูกประทับตาด้วยปรัชนีหรือเครื่องหมายคำถามทำให้เราไม่สามารถเดาระดับความยากของเพลงนี้ได้ทำให้กลายเป็นเพลงที่ระบุความยากไม่ได้เอาล่ะเท่าความกันนานละไหนจะมีเพลงอะไรบ้างเรามาดูกันบทเพลงจากอีเวนต์ฮาโลวีนกับ MV สุดน่ารักที่ได้เป็นหนึ่งในปกหน้าต้อนรับจากมามิโกะอุมโปโปฟอ่านถูกปะวะเพลงที่โหมดนี้เล่นได้แค่วันที่1เมษายนของทุกปีหรือในวันเมษาหน้าโง่เท่านั้นกับซีรีส์เพลง Good จาก Ebi Mayo Good Take อีกหนึ่งเพลงที่จะต้องมานั่งรอเล่นโหมดนี้ในวันที่1พฤศจิกาเท่านั้นอ้อเล่นชนะได้รัดด้วยนะจากโมริโมริอาซูชิและยูมา Sweet Wish Girl บทเพลงจากอีเวนต์ Mew Dad X Cetus กับวิธีการเข้าเล่นที่น้อยคนจะรู้จาก Izer อ่านถูกปะวะChaos Kiss อีกหนึ่งเพลงลับที่บอกว่าตัวมันเองพังไปแล้วนิ้วผู้เล่นก็เช่นกันจาก Cosmograph Data Error อีกหนึ่งเพลงลับที่เพาะสุดๆอยากเล่นมั่งเหรอลองกดค้างที่ปกเพลงนี้ดูสิจาก Sugar and Corporation FM 17314 Sugar Radio เพลงที่คุณใช้นิ้วเดียวก็เล่นได้แต่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอกกับอีเวนต์ Mew Dad X Rhythm Doctor จากFreeze Super Battleworm Insomnia ยกระดับความมันไปอีกขั้นกับอัลบั้ม7เกมริทึมลองกดค้างที่เพลงนี้ดูสิจาก You Helakesสุดยอดเพลงที่ขายเล่นได้คุณสุดยอดมากกับงานอีเวนต์แมวเหมียวยึดเกมไปแล้วจาก Liz and Choco Pelo Pelo in the Universe บทเพลงที่คุ้มที่สุดเพราะ1เพลงเหมือนได้เล่นตั้ง7เพลงจาก Case ofคงเกษโนโอซุซุเมะเพลสโตโอเคนซุกุชิมัสอีกหนึ่งบทเพลงในอีเวนต์ Mew Dad Collab ใหม่ๆกับแนวดนตรีชิวๆในเตรียมตะวันตกจากคานอเนะและเซนไซ Flower Snow and Dumb in Bass
สุดท้ายบทเพลงจากอีเวนต์เมษาหน้าโง่กับปกของชายเพียงหนึ่งเดียวในเกมนี้จาก Lips and Choco เพลงชื่ออะไรไม่รู้อ่านกันเองแล้วกันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ12เพลงที่ระบุความยากไม่ได้ในมิวแดสในตอนนี้สำหรับใครที่ไปเล่นมาแล้วคิดว่าเพลงนี้ยากเพลงนี้ง่ายยังไงก็กลับมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะครั้งนี้ข้อมูลไหนผิดพลาดหรือถูกต้องประการใดก็ขอขอบคุณทั้งคำติและคำชมไว้ณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนซายูนาระเบบี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ